ตื้อก่อนตื้อกองเต็มคันนี่ก็ประกอบไปนั่นพูดเลยเอาใช่ไหมคันนะครับเป็นนอนนะตอนเช้าตื่นมาก่อนแล้วตัวเจ้าของบ้านโทรมานั่นแล้วก็แต่ว่าจะบอกไปพอมีพระอยู่เดินเป็นพระเปล่าๆแล้วก็ไปทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาน้ำไปตั้งนะตั้งแล้วก็ขอพรพ่อขอให้เนี่ยดูออกกันเลย finish doing the memory at the temple, and all the Thai people are going to give money or here to the temple. One day that we are going to choose to. วันนี้ Information about this temple. It is the only one Thai temple.